สวัสดีครับคุณผู้ดูตอนนี้คุณกำลังรับชมเรื่องราวอยู่ในช่อง10อันดับนะครับหากจะพูดถึงความเท่าเทียมหรือความหลากหลายทางเพศแล้วคำที่คุ้นหูมากที่สุดก็คือ Pride Month หรือ LGBTQ+ นั่นเองครับวันนี้ครับทางช่อง10อันดับมีเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับ Pride Month มาให้รับชมครับอันดับที่10 Pride Month เดือนของชาว Prideในเดือนมิถุนายนของทุกปีเป็นเดือนพรายของชาว LGBTQ นะครับเพื่อเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์จราจรที่สโตนวอลล์อินบาเกจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนมิถุนายนค.ศ. 1969จึงทำให้ตลอดเดือนมิถุนายนทั่วโลกจึงมีการจัดกิจกรรมพรายต่างๆขึ้นครับเพื่อย้ำเตือนถึงบทบาทของชาว LGBTQ ทั่วโลกครับโดย LGBT Pride คือการสนับสนุนจากกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศครับให้ได้รับสิทธิและความเท่าเทียมในเรื่องต่างๆไม่มีการแบ่งแยกหรือเลือกปฏิบัติครับขณะเดียวกันครับก็เป็นการส่งเสริมให้ผู้มีความหลากหลายทางเพศภูมิใจในเกียรติและศักดิ์ศรีของตนเองครับซึ่งจากการสนับสนุนของกลุ่มทางสังคมนี้ครับได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนทางสังคมที่สำคัญในปัจจุบันเลยครับอันดับที่9เหตุจราจรสโตนวอลล์อินในวันที่ 28 มิถุนายน ค.ศ. 1969 ครับตำรวจและเจ้าหน้าที่ด้านกฎหมาย 5 คนบุกจับกุมผู้ใช้บริการในสโตนวอลล์อินซึ่งเป็นบาร์เกย์ย่านกรีนวิชวิลเลจของมหานครนิวยอร์กครับโดยยัดข้อหาว่าทางบาร์ขายแอลกอฮอล์โดยไม่ได้รับอนุญาตและใช้กำลังทำร้ายคนที่อยู่ในร้านครับนั่นแหละฮะคือควางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกคนไม่ยอมตกเป็นเพียงผู้ถูกกระทำอีกต่อไปครับพวกเขาลุกขึ้นประท้วงแล้วก็ต่อสู้ผู้ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองสถานการณ์มันบานปลายจนเป็นเหตุจลาจลเลยนะครับซึ่งผลักดันให้กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศรวมตัวกันเดินขบวนในปีต่อมาที่มหานครนิวยอร์กครับและหลายเมืองใหญ่ๆด้วยนะครับงานพรายครั้งแรกในประวัติศาสตร์จึงถือกำเนิดขึ้นนับตั้งแต่ตอนนั้นครับก็คือ 1970 เป็นต้นมาเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ความรุนแรงในสโตนวอลล์อินครับและเรียกร้องสิทธิความเสมอภาคในสังคมให้ผู้มีความหลากหลายทางเพศนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงมุมมองและแก้ไขกฎหมายหวังจะกำจัดความเกลียดชังที่เกิดขึ้นจากอคติการเหยียดเพศนั่นเองครับอันดับที่8เดือนแห่งความภูมิใจบารัก โอบามาประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของสหรัฐอเมริกาครับต้องการเพิ่มการตระหนักรู้ถึงเรื่องนี้อีกครั้งจึงประกาศให้เดือนมิถุนายนเป็นเลสเบี้ยนเกย์ไบเซ็กชวลแอนด์ทรานส์เจนเดอร์ไพร์มันธ์หรือเดือนแห่งความภูมิใจของกลุ่มคนผู้มีความหลากหลายทางเพศนั่นเองครับเพื่อสนับสนุนให้ทุกคนเคารพรักกันในฐานะมนุษย์ที่เท่าเทียมกันครับตลอดเดือนมิถุนายนของทุกปีจึงเป็นช่วงเวลาสำคัญของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศทั่วโลกที่พวกเขาจะได้ประกาศความเป็นตัวเองผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ครับเพื่อส่งเสียงเป็นความภาคภูมิใจไปถึงทุกคนว่ามนุษย์มีเกียรติและศักดิ์ศรีเสมอกันครับอันดับที่7ธงสีรุ้ง LGBT Pride Flag หรือธงรุ้งที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ในการเคลื่อนไหวเรื่องความหลากหลายทางเพศในปัจจุบันนะครับประกอบด้วย6สีก็คือแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินเข้มและม่วงครับถ้าเราย้อนกลับไปในปีค.ศ. 1978ระหว่างนับถอยหลังก่อนถึงวัน Gay Freedom Day หรือวันการเฉลิมฉลองของผู้มีความหลากหลายทางเพศของนครซานฟรานซิสโกครับกิลเบิร์ต เบเกอร์ครับหนึ่งในนักเคลื่อนไหวสิทธิของเกย์ผู้ที่ถูกกองทัพสหรัฐปลดประจำการเพียงเพราะว่าเขาเปิดเผยตัวเองว่าเขาเป็นเกย์ครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองมาโดยตลอดต้องการมีส่วนร่วมในงานสำคัญครั้งนี้ครับขณะที่เบเกอร์เองก็มีอาชีพเป็นศิลปินและช่างประดิษฐ์ธงนั่นเองครับจึงแสดงฝีมือจากความสามารถที่ตัวเองถนัดและทำได้ดีที่สุดก็คือเขาออกแบบย้อมสีและตัดเย็บผ้าด้วยมือจนทำสำเร็จเป็นรูปธงผืนใหญ่ขนาดยาว18เมตรกว้าง9เมตรจำนวน2ผืนครับสำหรับที่ใช้ในการถือเดินขบวนก่อนนำไปชักขึ้นเป็นธงบริเวณจัตุรัสสหประชาชาติใกล้กับศาลาว่าการประจำเมืองซานฟรานซิสโกในวันที่27มิถุนายนครับโดยมีเพื่อนศิลปินอีก2คนก็คือลินเซเกอร์บอมและเจมส์แมคนามาล่าครับเป็นผู้ช่วยเรียกได้ว่าเป็นบิดาแห่งธงสัญลักษณ์ของไพร์มันธ์ที่ใช้มาตลอดจนถึงปัจจุบันเลยครับอันดับที่6ความหมายของสีในธงกิลเบิร์ต เบเกอร์ครับแบ่งหน้าธงออกเป็นแถบ8สีตามแรงบันดาลใจที่ได้มาจากธงชาติสหรัฐอเมริกาในวาระครบรอบ200ปีแห่งการปฏิวัติอเมริกาและก็ลุ้งกินน้ำนะครับโดยจัดเรียงสีใหม่พร้อมกำหนดความหมายให้แต่ละสีเพื่อสื่อถึงความงามจากความหลากหลายที่อยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนครับโดยแทนสีชมพูเข้มก็คือเพศวิถีครับสีแดงแทนชีวิตสีส้มแทนการเยียวยาสีเหลืองแทนแสงอาทิตย์สีเขียวแทนธรรมชาติ เทอร์ควอยซ์หรือสีน้ำเงินอมเขียวคือความวิเศษและศิลปะครับ
สีครามแทนความสงบสุขและสีม่วงแทนจิตวิญญาณนั่นเองครับอันดับที่ 5 ปรับเปลี่ยนสีในธงจนธงรุ้งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับของที่ทำมือด้วยวิธีการง่ายๆจึงกลายเป็นของที่ต้องผลิตโดยเครื่องจักรเพื่อให้ได้จำนวนที่มากพอความต้องการครับแต่ไม่นานนะครับก็เกิดปัญหาขึ้นเพราะว่าความหายากและราคาของสีพิเศษที่มันต้องผสมขึ้นมาใหม่มันแพงครับอย่างเช่นสีชมพูเข้มหรือสีครามจึงทำให้ต้นทุนการผลิตสูงเกินกว่าจำเป็นครับและอีกอย่างหนึ่งครับสีชมพูที่เคยมีประวัติด่างพร้อยในเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวเพราะว่านาซีใช้พิงค์ไทรแองเกิลหรือรูปสามเหลี่ยมสีชมพูเป็นสัญลักษณ์ระบุตัวชาวยิวที่รักเพศเดียวกันครับแถบสีชมพูเข้มจึงถูกตัดออกไปส่วนเทอร์ควอยซ์และครามถูกยุบรวมกันเป็นสีน้ำเงินเข้มแทนครับจึงกลายเป็นธงรุ้ง6สีที่ได้เห็นในปัจจุบันนั่นเองฮะทุกครั้งที่ธงรุ้งโบกสะบัดหรือปรากฏอยู่ในบนเวทีไหนก็ตามครับจึงเท่ากับการมองเห็นเรื่องความหลากหลายทางเพศในมนุษย์และเป็นสิ่งย้ำเตือนทุกคนว่าทุกคนล้วนเป็นเฉดสีที่ช่วยแต่งแต้มและเติมเต็มสังคมให้สวยงามและน่าอยู่ขึ้นนั่นเองครับอันดับที่ 4 ตัวอักษรย่อจุดเริ่มต้นของการใช้ตัวอักษรย่อแทนกลุ่มคนผู้มีความหลากหลายทางเพศเกิดขึ้นราวคริสตศักราชที่ 1980 ในสหรัฐอเมริกาครับช่วงแรกอักษรย่อมีแค่เพียง3ตัวก็คือ LGB ฮะจากนั้นก็เพิ่มตัวอักษรอื่นๆเข้ามาในภายหลังให้สอดคล้องกับความคิดและมุมมองของผู้คนครับตามสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยด้วยถึงแม้ว่าคนทั่วไปจะเข้าใจคำว่า LGBT หมายถึงกลุ่มคนผู้มีความหลากหลายทางเพศครับแล้วก็คุ้นหูที่สุดเพราะว่ามีอักษรแค่4ตัวแต่ณปัจจุบันครับก็จะมีชุดตัวอักษรที่ยาวกว่าอย่าง LGBTQIA+ นั่นเองครับที่รวบรวมกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศอื่นเข้าไว้ด้วยกันซึ่งแต่ละตัวอักษรก็จะแทนกลุ่มคนที่แตกต่างกันออกไปครับและถ้าโดยจะให้พูดถึงยุคปัจจุบันและความคุ้นหูในประเทศไทยเราคงหนีไม่พ้นคำว่า LGBTQ ครับที่เอ่ยถึงเมื่อไหร่ก็จะทราบได้ทันทีว่าหมายถึงกลุ่มคนผู้มีความหลากหลายทางเพศนั่นเองครับอันดับที่ 3 ความหมายของตัวอักษรย่ออย่างที่ทราบกันครับ LGBTQ+ แต่ละตัวก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไปครับโดยตัว L ครับย่อมาจากเลสเบี้ยนหรือผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงด้วยกัน G ย่อมาจากเกย์หรือผู้ชายที่ชอบผู้ชายด้วยกันและใช้สื่อความหมายครอบคลุมถึงผู้รักร่วมเพศทุกคนด้วยนะครับ B ย่อมาจากไบเซ็กชวลหมายถึงคนที่ชอบได้ทั้งหญิงทั้งชายรู้สึกดึงดูดเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันได้ครับ T ย่อมาจาก trans หรือ transgender ครับผู้ที่รู้สึกพอใจกับอัตลักษณ์ทางเพศซึ่งตรงข้ามกับเพศกำเนิดของตนครับโดยทั่วไปสื่อความหมายถึงคนข้ามเพศหรือคนผ่าตัดแปลงเพศมาแล้วนั่นเองครับหรือระบุให้แคบลงได้ว่าผู้ชายที่แปลงเพศไปเป็นผู้หญิงหรืออีกส่วนหนึ่งก็คือผู้หญิงที่แปลงเพศไปเป็นผู้ชายครับ Q ย่อมาจาก queer ครับคนที่ไม่ได้จำกัดตัวเองว่าชอบเพศตรงข้ามเท่านั้นหรือคงเพศสภาพตรงข้ามกับเพศกำเนิดของตัวเองตลอดชีวิตครับแต่เป็นคนที่มีความลื่นไหลทางเพศไม่ยึดติดกับเพศใดๆนั่นเองครับส่วนพัดคือเครื่องหมายบวกที่ใช้เชิงสัญลักษณ์ว่ากลุ่มคนผู้มีความหลากหลายทางเพศอื่นๆนอกจากตัวอักษรย่อ LGBTQ ทั้ง5กลุ่มครับและสื่อความหมายถึงการเปิดกว้างรับความหลากหลายทางเพศใหม่ๆที่เกิดขึ้นได้ในอนาคตแต่จริงๆแล้วยังมี I กับ A ด้วยนะครับที่ผมไม่ได้กล่าวถึงอีกด้วยอันดับที่ 2 Pride Parade ในไทยPride Parade ในไทยหรืองานภูเก็ต Pride ครับเทศกาลนี้ได้รับการสนับสนุนจากธุรกิจเกย์ในท้องถิ่นและได้รับการยอมรับจากรัฐบาลท้องถิ่นว่าเป็นงานด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ตครับงานประจำปีนี้มักจัดขึ้นในเดือนเมษายนบริเวณหาดป่าตองของจังหวัดภูเก็ตครับมีกิจกรรมต่างๆมากมายเช่นการแข่งขันกีฬาการแสดงงานศิลปะการแสดงคาบาเล่หรือการแสดงพลุครับกิจกรรมหลักๆของงานนี้ก็คือการเดินขบวนพาเหรดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับซึ่งตามมาด้วยความบันเทิงหลากหลายบนเวทีหลังจากนั้นสถานที่จัดงานรอบหาดป่าตองและพาราไดซ์คอมเพล็กซ์ก็กลายเป็นสถานที่จัดงานปาร์ตี้ขนาดใหญ่เรียกได้ว่าเป็นงานสำคัญประจำปีอีกงานหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตเลยก็ว่าได้ครับอันดับที่ 1 นโยบาย 12 เทศกาลตลอดปีทั่วกรุงเทพถ้าหากจะพูดถึง Pride Month ในประเทศไทยแล้วจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะว่ากำลังเป็นกระแสอยู่ในบ้านเราเลยอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเริ่มมองเห็นแสงแห่งความเท่าเทียมและเสรีภาพในประเทศเราอยู่ลำไรปลายอุโมงค์แล้วครับคุณผู้ดู
หนึ่งในนโยบายที่กำลังเป็นกระแสมากที่สุดตอนนี้ในโซเชียลมีเดียก็คือนโยบาย 12 เทศกาลตลอดปีทั่วกรุงเทพของผู้ว่าชัชชาติครับท่านผู้ว่าชัชชาติได้จัดโครงการนี้ให้อยู่ในหมวดการสร้างสรรค์ดีและเศรษฐกิจดีครับโดยท่านผู้ว่าชัชชาติได้อธิบายว่าการจัดเทศกาลคือการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นรูปแบบหนึ่งครับและหนึ่งในเทศกาลนั้นก็คือเทศกาลไพร์มันในเดือนมิถุนายนนั่นเองครับคุณผู้ดูซึ่งรายละเอียดภายในเทศกาลอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามนโยบายภายใต้สถานการณ์ควบคุมโรคโควิด -19 อีกครั้งครับและไม่ว่าผลของนโยบายจะเป็นอย่างไรก็ตามนี่ก็แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงและการยอมรับความหลากหลายทางเพศในบ้านเราที่มีทิศทางบวกหรือดีขึ้นนั่นเองครับคุณผู้ดูเอาละครับทั้งหมดนี้เป็น10อันดับเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับไพร์มันครับอย่าลืมกด Subscribe ติดตามเรื่องราว10อันดับจากทั่วทุกมุมโลกเอาไว้ประดับความรู้โดยคุณผู้ดูสามารถสนับสนุนช่อง10อันดับง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ว่าไพร์มันครับแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูจนจบไว้เจอกันใหม่กับ10อันดับเรื่องต่อไปสวัสดีครับผม